จุดเริ่มต้นของบ้านหลังนี้นะคะย้อนไปประมาณ3ปีที่แล้วนะคะลูกค้าเข้ามาติดต่อ PD House สาขาเชียงใหม่นะคะมีความต้องการที่จะสร้างบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะแล้วก็เป็นบ้านสำหรับที่เขาจะเตรียมเกษียณนะคะย้ายมาอยู่เชียงใหม่โจทย์ของบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านสำหรับผู้สูงอายุลูกค้าเตรียมไว้สำหรับตัวเองในอนาคตเนี่ยแหละค่ะเตรียมไว้สำหรับพื้นที่พักผ่อนของตัวเองแล้วก็ทั้งของคนในครอบครัวนะคะที่จะมาพักผ่อนอยู่ที่นี่ด้วยกันเรื่องของหลักฮวงจุ้ยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญเลยในการออกแบบบ้านหลังนี้นะคะมีตัวแทนจากสถาปนิกแล้วก็มีตัวแทนจากสินแสด้วยในการที่จะคิดในเรื่องของพื้นที่แล้วก็การจัดวางผังบ้านเนี่ยไปพร้อมกันแกนหลักของบ้านหลังนี้ถูกกำหนดโดยหลักของฮวงจุ้ยตำแหน่งของห้องนอนตำแหน่งห้องพระหรือว่าตำแหน่งช่องเปิดต่างๆเนี่ยก็จะต้องถูกต้องตามที่ทางสินแสเขากำหนดไว้สถาปนิกก็มีหน้าที่รับโจทย์จากทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งสินแสความต้องการต่างๆแล้วก็จัดวางผังให้ทางลูกค้าดูว่าโอเคมันใกล้เคียงกับที่ลูกค้าต้องการไหมหรือว่าทางสินแสพิจารณาแล้วว่ามันถูกต้องตามหลักไหมเพื่อให้ทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งสินแสถูกใจแล้วก็สบายใจในการออกแบบซึ่งต่อให้จะมีหลักของฮวงจุ้ยเป็นตัวสำคัญแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องตรงกับความต้องการที่ลูกค้าจะอยู่ด้วยนะคะลูกค้าค่อนข้างวางแผนมาอย่างดีเลยว่าตัวเองในวันนี้กับตัวเองในอนาคตเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรไว้บ้างแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนในความต้องการของตัวเองมูดแอนโทนของตัวบ้านก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นโจทย์เดิมตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่เขาอยากได้หรือแม้แต่มูดแอนโทนภายในของตัวบ้านที่ลูกค้าเลือกใช้สีเฟอร์นิเจอร์วัสดุตกแต่งต่างๆเนี่ยก็เป็นโทนเดียวกันภาพรวมของบ้านหลังนี้มันเลยเป็นมูดกลมๆที่รู้สึกอยู่แล้วไม่กระโดดแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายสิ่งที่คำนึงในการออกแบบของบ้านหลังนี้นะคะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของหลักฮวงจุ้ยเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ลูกค้ากังวลแล้วก็อยากให้เป็นไปตามหลักที่ถูกต้องที่ทางสินแสแนะนำมาส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยคือเรื่องของมุมมองที่เมื่อเราอยู่ภายในบ้านแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นธรรมชาติส่วนไหนบ้างหน้าบ้านของบ้านหลังนี้จะเห็นวิวภูเขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าก็จะเลือกให้สเปซหลักๆหรือว่าห้องฟังก์ชันหลักๆที่ลูกค้าใช้งานเช่นห้องดูทีวีนะคะหรือว่าห้องพักผ่อนห้องทำงานแล้วก็พื้นที่เฉลี่ยงเนี่ยอยู่ทางหน้าบ้านแล้วก็เป็นทิศเหนือด้วยเป็นทิศที่ไม่ร้อนส่วนห้องนอนเนี่ยถ้าเป็นห้องนอนของคนในครอบครัวเนี่ยลูกค้าก็ยังต้องการที่จะให้เห็นธรรมชาติอยู่แต่ว่าถ้าเป็นห้องนอนหลักของลูกค้าเนี่ยด้วยข้อจำกัดของทางหลักของฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมองเห็นวิวธรรมชาติได้เยอะแต่ลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในบ้านหลังนี้กับพื้นที่ส่วนรวมมากกว่าในห้องนอนห้องเด่นๆของบ้านหลังนี้ตรงโถงกลางเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาเขาอยู่บ้านเขาชอบนั่งทำงานบนโต๊ะทานอาหารใช้พื้นที่ส่วนรวมมากกว่าเขาอยากที่จะนั่งอยู่ในบ้านแล้วมองเห็นทั้งภายนอกทั้งธรรมชาติอันนี้เป็นจุดหลักที่สุดของบ้านแล้วแต่อีกห้องนึงที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือห้องพระด้วยความที่ลูกค้าเนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิก็ให้ความสำคัญกับห้องพระทั้งในเรื่องของขนาดต้องออกแบบห้องเป็นตอนลึกเพื่อที่จะได้วางเบาะสมาธิได้แถวละ2ที่นั่งที่กำหนดมาเลยมีผนังเปล่าที่มีพื้นที่ว่างมากพอที่ลูกค้าจะสามารถติดกรอบรูปของพระอาจารย์ที่ลูกค้านับถือได้ครบถ้วนห้องนี้ก็สำคัญมากๆอีกห้องนึงเหมือนกันโจทย์ของห้องซักรีดที่แยกออกจากอาคารเนี่ยอันนี้เป็นโจทย์ที่ลูกค้าให้มาตรงที่ว่าเขาอยากที่จะมีอาคารเซอร์วิสลูกค้าจะมีคนดูแลมีแม่บ้านแล้วก็มีคนรถติดตามมาเวลาที่เขาเดินทางมาที่บ้านหลังนี้ลูกค้าให้ความสำคัญแล้วก็เตรียมพื้นที่ไว้ให้กับคนดูแลเนี่ยอย่างดีเลยสุขภัณฑ์อย่างดีปูกระเบื้องอย่างดีแล้วก็ติดผ้าม่านให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ทางพื้นที่โซนเซอร์วิสเนี่ยเป็นทั้งพื้นที่ซักผ้ารีดผ้าทำอาหารไทยนะคะแยกไปอยู่ที่อาคารนั้นแต่ก็ไม่ได้เดินไกลจากตัวบ้านมากออกจากห้องครัวไปก็จะถึงอาคารเซอร์วิสเลยค่ะ